วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก่อนออกไปทำงานเนาะปอก็จะมารีวิวดีดีครีมทาตัวที่ปอใช้อยู่เนาะก็คือจะเป็นตัวนี้เป็น Misscher เป็นดีดีครีม Water Drop นะคะตัวนี้จะมีส่วนผสมของสารกันแดดก็คือ SPF 50 PA บวกนะคะซึ่งสามารถกันแดดได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะคือตัวนี้จะมีทั้งหมด2สีนะคะก็คือ Natural Style กับ Pink Style พูดถึง Natural Style ก่อนละกันตัวนั้นจะเหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบความขาวธรรมชาติขาวไม่วอกขาวดูแบบว่าไม่เวอร์เกินไปเนาะแต่สำหรับพิงสไตล์เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบความขาวโอโมขาววอกขาวเวอร์อะไรประมาณนี้นะคะนี่ป๊อก็จะมารีวิวตัวพิงสไตล์ก่อนละกันเพราะว่าป๊อใช้ตัวนี้อยู่เนาะจะมาดูว่ามันเลิศแค่ไหนตัวนี้นะคะเกลี่ยง่ายมากๆเลยเพราะว่าเขามีส่วนผสมของน้ำสามารถทำให้ไม่ติดขนแล้วก็เกลี่ยง่ายสามารถทาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยโอเคเรียบร้อยทาให้ทั่วนะจ๊ะมาดูกันนะจ๊ะว่าระหว่างทาไม่ทาต่างกันยังไงเห็นไหมมันขาวมากโอเคแล้วจะมาทำให้ดูว่ามันกันน้ำจริงหรือเปล่าแต่เดี๋ยวน้ำมันแก้วจะล้างให้ดูเลยนะคะว่ามันกันน้ำน้ำเสร็จเลยนะค่อนข้างจะเลอะเทอะมากโอเคมันจะน้ำเสร็จแล้วโอเคเปลี่ยนละเริ่มชุ่มโอเคค่ะแล้วก็จะมาดูให้ดูเลยว่ามันหลุดหรือเปล่าเวลาโดนน้ำโอเคมาดูกันเห็นไหมคะยังเหมือนเดิมมันจะล้างออกต่อเมื่อเราอาบน้ำถูสบู่อันนั้นออกแน่นอนแต่ถ้าโดนน้ำปกติก็คือไม่ออกก็ถ้าใครสนใจอยากจะลองใช้นะคะก็แอดไลน์เดี๋ยวป๊อปทิ้งไลน์ ID ไลน์ไว้ให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะก็สามารถสั่งซื้อได้ในราคาดอกละ350 บาทจะบอกว่าถูกเวอร์ถูกมากๆป๊อปเป็นคนที่ชอบใช้พวกดีทาตัวค่ะใช้มาหลายตัวหลายยี่ห้อมากก็บางตัวก็เป็นข้าวบางตัวก็ติดเสื้อผ้าติดขนเกลี่ยย่างเหนียวเหนอะนะเจอมาทุกปัญหาเลยจริงๆแล้วก็มาเจอตัวนี้จะบอกว่ามันเลิศจริงๆค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปเจอกันใหม่เนาะ